ีคนเคยบอกไว้ว่าความลำบากจะเป็นเครื่องพิสูจน์พลังแห่งความรักโดยเฉพาะความรักของคนที่เป็นแม่เราต้องใจเย็นนั่งเถอะลูกนะตั้งใจร้องเพลงเอาตั้งมาให้แม่นะนี่คือเรื่องราวของแม่ลูกคู่หนึ่งที่ใช้พลังแห่งความรักฝ่าฟันความยากลำบากของชีวิตสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อเชนครับอายุ10ปีครับมาจากจังหวัดชุมพรครับน้องเชนทำไมถึงมาประกวดลูกอยากเอาเงินไปซื้อจักรยานครับพ่อผมเดินไปโรงเรียนครับแล้วหนูทำไมไม่ขอคุณพ่อคุณแม่ล่ะลูกแม่ไม่มีเงินซื้อครับคุณแม่ทำอาชีพอะไรครับขายถั่วครับแม่ประกอบอาชีพค้าขายค่ะขายถั่วขายอะไรแบบนี้บางทีก็มีข้าวโพดบางทีก็มีหัวมันแล้วก็เอาพอต้มเสร็จแล้วก็แพ็คใส่กล่องแล้วก็ที่เอาไปเร่ขายแต่แถวข้างทางค่ะเริ่มขายถั่วก็ต้มถั่วบางทีก็ต้องลุกขึ้นต้มตั้งแต่ตีสี่นะแล้วเวลากลับบ้านนะบางทีก็ค่ำมืดน้องเจนเขาก็กลับบ้านเองรายได้ในแต่ละวันนะก็ตกประมาณ300หรือไม่ก็200กว่าแบบนี้ต้องหักค่าน้ำมันค่าอะไรแล้วก็เหลือประมาณ200น้องเชนเรียนอยู่ที่โรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าโรงเรียนค่ายลูกเสืออำเภอสวีในจังหวัดชุมพรและเส้นทางการเรียนของน้องก็ค่อนข้างจะลิบหลีลงทุกทีเนื่องจากรายได้ในแต่ละวันไม่แน่นอนและไม่รู้เลยว่าคุณแม่คนนี้จะทำงานหนักแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหนก็พยายามส่งเสียให้น้องเรียนสุดความสามารถของแม่แหละก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าขับรถข้างถนนไม่รู้รถจะชนเราวันไหนแต่ถ้าว่าเราไม่ทำคือเราไม่มีเงินให้ลูกอ่ะเหมือนกับว่าเราเสี่ยงอันตรายทุกวันเราไม่รู้เหมือนกันอนาคตเรามองไม่เห็นแต่ที่รู้ๆคือเราทำอันนี้ดีที่สุดหนุ่มพุ่งกระโดดพบปากเล็บร้าวคอยล้องตัวห้องใจสาวไม่มีค่า
ทุกวันเหมือนคนรอตายเก่งไหมลูกร้องเพลงเป็นเข้าถึงความยากของเพลงลูกองค์ลูกเอื้อนรู้เลยว่าจะต้องทำยังไงหนูทำเป็นหมดเลยเพียงแต่มันยังไม่ละเอียดยังไม่ครบเท่ากับผู้ใหญ่แค่นั้นเองลูกต้นทุนที่หนูมีก็พัฒนาต่อได้นะลูกนะเชนนะแค่ประสบการณ์เท่านั้นแหละลูกแต่ทุกอย่างที่หนูมีหนูพร้อมที่จะเป็นนักร้องที่ดีได้นะครับผมประสบเป็นกำลังใจครับขอบคุณครับเชนเดินไปกลับวันละ2กิโลใช่ไหมลูกแต่ที่น้องเชนรู้สึกนี่ครูพอเข้าใจว่าจริงๆระยะทางมันไม่ไกลหรอกแต่มันไกลตรงที่เพื่อนมีเราไม่มีครับเพื่อนขี่จักรยานเพื่อนนั่งมอไซค์ถูกไหมลูกครับแต่เราเดินมันเลยดูถึงช้ากว่าเพื่อนเยอะตรงนี้ที่มันบั่นทอนจิตใจเพราะฉะนั้นวันนี้กับน้องเชนแน่นอนเข้าใจทุกความรู้สึกนะลูกครับแต่สิ่งหนึ่งที่น้องเชนมีก็คือเป็นคนร้องเพลงเป็นเมื่อสักครู่ที่ร้องเพลงลูกเก็บรายละเอียดได้หมดเลยลูกเอื้อนซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงยากแต่เชนทำได้ง่ายๆเลยลูกเห็นไหมนั่นคือสิ่งที่เรามีดีอาจจะมีดีกว่าเพื่อนอีกหลายๆคนนะครับภูมิใจในตัวเองลูกและก็ยิ้มสู้นะครับอย่าร้องไห้นะครับครับลูกให้กำลังใจครับเชนลูกลุงป้าทั้งหลายไม่อยากให้หนูอ่อนแอเราเป็นลูกผู้ชายลูกต้องเข้มแข็งต้องสู้กับมันครับลุงโน้ตก็เดินไปโรงเรียนไม่ต่างจากที่หนูเล่าเลยลูกสู้กับมันลูกเราเป็นลูกผู้ชายนะส่วนเรื่องการร้องเพลงของหนูวันนี้ลูกเชนผ่านครับขอบคุณครับผ่านจ้าขอบคุณครับผ่านครับขอบคุณครับอ้าวคุณแม่มาด้วยนะครับน้องเชนตรงนี้เลยเสียงปรบมือต้อนรับคุณแม่หน่อยครับโอ้แม่คุณคุณแม่อยู่ข้างลูกชายนะครับคุณแม่ครับวันนี้ลูกชายเป็นไงผลงานของเขาอ๋อภูมิใจค่ะครับผมนะฮะอยู่ด้วยกันนะฮะสองแม่ลูกนะครับผมแล้วก็ช่วยกันวันนี้มาร้องเพลงนะครับแล้วก็ถ้าสามผ่านก็อยากได้รถจักรยานสักหนึ่งคันนะครับผมได้กี่ผ่านครับลูกวันนี้3ผ่านครับอ๋อนะครับผมอ้าวนะฮะเห็นแก่ความตั้งใจของน้องๆนะครับที่รักเรื่องของการเรียนนะฮะแล้วก็คุณแม่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับจักรยานนะฮะหนึ่งคันมาครับเชิญครับอุ้ยมอบให้เลยนะครับผมโอ้โหขอบคุณเอาลองดูเป็นไงลูกครับผมต้องขอบคุณคณะกรรมการและทีมงานของเราด้วยนะครับผมมีอะไรอยากจะบอกไหมลูกอ้าวขอบคุณครับขอบคุณที่มอบจักรยานครับดีใจนะครับผมขอบคุณมากครับไม่เป็นไรลูกนะนะเพราะว่าต้องเข้มแข็งเหมือนที่คณะกรรมการทุกท่านได้บอกว่าเราต้องเจออะไรเยอะแยะมากมายแต่ใจเราต้องสู้ก่อนนะฮะสู้กับมันตอนนี้เรามีคนมาสนับสนุนแล้วใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์รักเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเด็กดีให้คุณพ่อคุณแม่นี่แหละสิ่งที่เราจะทำให้ทุกท่านภาคภูมิใจนะครับอ่ะปรบมือเป็นกำลังใจกับครอบครัวนี้ด้วยครับลุงทันถือไม้ให้ความรักจากคุณเพียงเล็กน้อยแต่บางครั้งมันอาจจะหมายถึงชีวิตของคนคนหนึ่งเราหวังว่าคงจะไม่ใช่แค่เพียงจักรยานหนึ่งคันแต่เราหวังว่าหนูจะมีพลังและกลับไปต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิตอย่างเข้มแข็งในวันแม่ปีนี้น้องเชนก็มีสิ่งที่อยากจะบอกกับคุณแม่ค่ะในวันแม่น่ะเราจะตั้งใจเรียนอนาคตไม่เสียใจนะมันแม้มีข้อแม้มีความทุกข์นะแม่
พ่อลูกมีความสุขนะลูกนะคิดอะไรก็สมความปรารถนาลูกแม่อวยพรให้ลูกประสบความสำเร็จในชีวิตนะลูกหัวอกของคนผู้เป็นแม่ไม่ว่าจะยากลำบากสักเพียงไหนต่อให้ต้องทำงานหนักจนชีวิตจะหาไม่ขอเพียงให้ลูกได้มีความสุขให้ลูกได้มีทางชีวิตที่สดใสจะต้องแลกด้วยอะไรก็ยอมค่ะวันแม่ปีนี้ดูแลคุณแม่ที่รักให้มากๆนะคะคุณผู้ชม